มมันเป็นของเมื่อไหร่ไอเฟิร์นไม่เกียรอยู่ของรถไถหรือของลึกๆลอยจ้าจินละจ้าดินทรายมันนองทุกคนเดี๋ยวเห็นตะกล่องไปทายเห็นเบื้องข้างล่างนะว่ามันนองสำใดเนาะเดี๋ยวตะกล่องลงไปข้างล่างเลยค่ะโยกขึ้นเมื่อยแล้วลองอีกเบิ่งกันนะมันจะถึง
เกือบแล้วสายโยกค่ะคุณสายโยกนะคะสายโยกเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเดี๋ยวมันได้ช็อตเด็ดอีกแล้วปึ๊บขีดเที่ยวขีดเที่ยวสำหรับคลิปนี้ก็ตามที่เห็นค่ะเดี๋ยวไปติดตามกันในไลฟ์สดนะคะทุกคนก็ใส่ชุดนี้มิกกี้เมาส์ทั้งวันนะคะวันนี้ตามคอนเทนต์นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องน้ำฝนน้ำซิ่งไปตลอดด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ